อุบาเหมือนกับว่าความขี้เกียจของคนทั้งโลกมันรวมอยู่ที่ครูบาคนเดียวเลยตอนนี้ ขี้เกียจยันหายใจนะคิดดูดิขนาดหายใจยังขี้เกียจนะมันรู้สึกเป็นภาระความรู้สึกนะมันเหมือนกับเป็นภาระที่เราต้องแบกอยู่เหมือนความเกียจค้านของคนทั้งโลกมันรวมอยู่ที่ครูบาคนเดียวเลยตอนนี้สุดยอดหมดเรียกว่าหมดเบิดความคิดเจียดอีหยังกันเบิดที่ใส่คำไหนไม่มีเจตนาจะทำอะไรสักอย่างเฉยเกียดไม่รู้จะใช้ภาษาแบบไหนถ้าไม่นับมาคุยอย่างนี้นะถ้าไม่นับมาคุยกันอย่างเงี้ยนับคำพูดครูบาได้เลยนะแต่ละวันเนี่ย ถ้าไม่นับว่าเรามาคุยกันอย่างเงี้ยคือนับคำพูดได้เลยว่าวันหนึ่งพูดกี่คำขนาดนั้นเลยนะประเภทถาม2 คำถึงตอบคำอะไรอย่างนี้ไม่ใช่ถามคำตอบคำนะบางทีถามก็ไม่ตอบเหมือนกันใครแน่แต่เว้าน้ำนกนะคุยกับนกนี่ดีขึ้นมาหน่อยมันบ่เถียงนะนกหรือมันเถียงก็ไม่รู้ฟังก็ไม่รู้เรื่อง สัตว์นี่มันรู้ภาษามนุษย์แต่มันไม่รู้หรอกว่าไอ้สิ่งที่เรากำลังพูดเนี่ยมันแปลว่าอะไรแต่มันรู้ด้วยอากัปกิริยานะว่าเราอย่างนี้ดุมันเนี่ยมันรู้อย่างนี้เล่นกับมันเนี่ยสัตว์มันจะรู้อย่างนี้เรียกว่ามันรู้ภาษาเหมือนเราคุยกับคนต่างชาติที่เราไม่รู้ภาษาด้วยแต่เรารู้ว่าคุยแบบนี้เป็นมิตรแต่เราไม่เข้าใจเราพูดอะไรแต่รู้สึกได้ว่าเป็นมิตรและเป็นศัตรูก็รู้สึกได้ภาษาเนี่ยอากัปกิริยาสัตว์มันก็รู้ถ้ามันฉลาดขึ้นมาหน่อยมันก็รู้ภาษาคนได้มันรู้จักชื่อตัวเองเห็นไหมเช่นหมาแมว เราเรียกชื่อมันก็หันปุ๊บเลยมันรู้ว่าเราเรียกมันเรียกว่ามันรู้จักชื่อตัวเองมันเรียนรู้ได้ภาษาพวกนี้มนุษย์เราก็เรียนรู้ภาษาเหมือนกันมนุษย์เราไม่ได้เกิดมาพร้อมภาษาตั้งแต่ต้นเรามาเรียนเอาใหม่เราเรียนภาษาอะไรเราก็จะได้ภาษานั้นแหละเราเรียนภาษาอังกฤษเราก็ได้ภาษาอังกฤษนั่นแหละเราเรียนภาษาไทยก็ได้ภาษาไทยภาษาจีนก็ได้ภาษาจีนเรามาเรียนเอาใหม่มันไม่ได้เกิดมาด้วยแต่ต้นพวกภาษาพวกนี้ชื่อก็เหมือนกันชื่อก็ไม่ได้เกิดมาด้วยแต่ต้นแต่มาตั้งเอาใหม่แต่บางคนก็ยังเข้าใจว่าที่ชีวิตไม่ดีเพราะชื่อจึงไปเปลี่ยนชื่อเพราะหวังว่าเข้าใจว่าเปลี่ยนชื่อแล้วชีวิตจะดีขึ้น
ก็ลองเปลี่ยนชื่อและไม่เปลี่ยนพฤติกรรมดูสิมันจะดีขึ้นไหมลองเปลี่ยนชื่อนะแต่ไม่ได้เปลี่ยนพฤติกรรมเลยมันจะดีขึ้นไหมถ้าชีวิตเรามันดีเพราะชื่อดีแค่เปลี่ยนชื่อมันก็ต้องดีแต่ครูบามองว่าต่อให้ไม่เปลี่ยนชื่อแต่ถ้าเปลี่ยนพฤติกรรมให้มันดีขึ้นเรียกว่ากรรมเป็นผู้ระมัดระวังกรรมกรรมคือการกระทำนี่แหละการเป็นอยู่ของเราการใช้ชีวิตเราเปลี่ยนให้มันดีขึ้นต่อให้ไม่เปลี่ยนชื่อครูบาว่ามันก็ดีมีโยมคนหนึ่งไปหาครูบาที่กุฏิเขาก็บอกว่าโอ้ผมนี่รอดตายมาแล้วอะไรเงี้ยผมนี่เกือบตายมาแล้วเขาบอกทำไมล่ะก็ฟังไม่รู้เรื่องหรอกว่าเขาบอกว่าอะไรแต่เขาบอกว่าผมไปเปลี่ยนชื่อมาก็ชื่อมาให้เราดูชื่อนี้ดีว่าอย่างนั้นรอดตายแล้วผมคิดว่าเปลี่ยนชื่อแล้วจะรอดตายเพราะว่ามีหมอพราหมณ์หมอดูไปทักเขาไปทำพิธีเปลี่ยนชื่อให้เขาแล้วเข้าใจว่ามันจะรอดตายดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็เลยได้คุยกันยกใหญ่บอกชื่อเนี่ยมันเป็นเพียงแค่เอาไว้เรียกแทนตัวเราพระเนี่ยลักษณะงี้เรียกว่าพระเนี่ยเห็นไหมคำว่าพระเนี่ยก็ใช้แทนนักบวชเห็นไหมตั้งแต่สมมุติสงฆ์จนลึกลงไปในรายละเอียดของพระชีเห็นไหมก็ใช้แทนนักบวชกลุ่มแบบนี้นักบวชผู้หญิงภิกษุณีเนี่ยสิ่งนี้ล้วนเป็นชื่อใช้แทนสัญลักษณ์แทนสิ่งหนึ่งเพื่อเวลาคุยกันเวลาสื่อสารกันจะได้เข้าใจว่าเรากำลังพูดถึงสิ่งนี้อยู่พูดถึงกลุ่มนี้พูดถึงบุคคลนี้อยู่นะไม่ชี้จันอย่างเงี้ยนะถ้าเจาะลงไปในรายละเอียดของตัวบุคคลก็ใช่ไหมจากแม่ชีก็เป็นกลุ่มนักบวชนุ่งขาวห่มขาวโกนหัวแบบนี้เรียกว่าแม่ชีเจาะลงไปในบุคคลก็แม่ชีจันแม่ชีเจิ้นเห็นไหมถ้าบอกแม่ชีมันก็รวมทั้งหมดเนี่ยแม่ชีอย่างเงี้ยถ้าจะเรียกใช้คนสักคนหนึ่งแม่ชีไม่หันมาทั้งศาลาเลยเหรอที่เป็นนักแม่ชีถูกไหมแต่ถ้าบอกว่าแม่ชีจันหมายถึงคนนี้เรากำลังจะสื่อสารกับคนนี้มันก็ง่ายเนี่ยมันเป็นเอาไว้แทนไม่ได้ชีวิตเราไม่ได้ดีขึ้นหรือชั่วลงเพราะชื่อไม่เกี่ยวเนี่ยชาวพุทธเรายังเข้าใจผิดอีกเยอะยังไปงมเขาเรียกว่าไปงมกับชื่ออยู่แต่บางคนก็เปลี่ยนปีหนึ่งไม่รู้กี่ชื่อเนี่ยนายทะเบียนเห็นแล้วเอามาอีกแล้วคิดว่าดีเบอร์โทรคิดว่าดีมันจะต่างจากชื่อตรงไหนเบอร์โทรโอ้ต้องเบอร์นี้จะร่ำรวยให้คนขายเบอร์น่ะรวย คนขายเบอร์น่ะรวยคนมันจะร่ำรวยก็เพราะหนึ่งมีสติปัญญาในการแสวงหาสองสมบัติเก่าที่สร้างไว้คุณธรรมที่จะรักษาที่จะทำให้คนมั่งมีขึ้นมาได้หนึ่งมีปัญญา
คือมีความรู้ในการแสวงหาทรัพย์ยิ่งคนมีความรู้มากก็มีโอกาสมากกว่าเขาหนึ่งเราทำนาก็ได้เราขายข้าวก็ได้เราทำเกษตรอย่างอื่นก็ได้เราก็จะมีโอกาสที่จะหาได้มากกว่าเขาถ้าคนที่มีความรู้เพียงอย่างเดียวคือแค่ปลูกผักอย่างเดียวไม่มีความรู้ในการปลูกข้าวเลยมีความรู้แค่การปลูกถั่วโอกาสก็จะน้อยเห็นไหมแต่ถ้านั้นมีทั้งความรู้ปลูกถั่วปลูกแตงแล้วก็มีความรู้ในการหาตลาดทำการตลาดขายอะไรเนี่ยนี่คือปัญญาทางโลกที่ครูบาหมายถึงก็จะมีโอกาสมากขึ้นคนที่จะร่ำรวยได้ก็ต้องประกอบไปด้วยหนึ่งปัญญาในการแสวงหาทรัพย์นี่เรียกว่าความรู้นั่นแหละสองสมบัติเก่าคือบุญกุศลที่เราเคยทำไว้คนประเภทนี้ทำอะไรนิดหน่อยก็จะรุ่งเรียกว่าพรสวรรค์นั่นแหละครูบาเรียกเองคำว่าพรสวรรค์เนี่ยคือมันเป็นเหมือนทำเหมือนกับคนอื่นอะแต่ได้ดีกว่าคนอื่นสังเกตไหมทำเหมือนกันกับคนอื่นเลยแต่ได้ดีกว่าเขานั่นแหละเรียกสมบัติเก่าจะมีคนคอยเกื้อกูลคอยเกื้อหนุนอยู่ตลอดคอยซัพพอร์ตอยู่ตลอดที่เราเคยทำไว้สามคุณธรรมในการรักษาหามาได้แล้วก็ต้องรักษาไว้ด้วยไม่ใช้สุรุ่ยสุร่ายไม่ใช้เกินความจำเป็นไม่ใช้ในสิ่งที่ไม่เกิดประโยชน์หากสามสิ่งนี้มีอยู่ในบุคคลใดบุคคลนั้นย่อมมั่งมีอยู่แล้วมันไม่ได้เกี่ยวกับเบอร์โทรเนี่ยสมัยก่อนมหาเศรษฐีก็เขาไม่ได้มีเบอร์โทรนะเขาก็ยังรวยถูกไหมไม่มีโทรศัพท์ยุคก่อนยกตัวอย่างเช่นสมัยพุทธกาลก็ได้เศรษฐีในสมัยพุทธกาลเขาก็ไม่มีโทรศัพท์แต่เขามีปัญญาในการแสวงหามีคุณธรรมในการรักษาแล้วก็มีสมบัติเก่าบางคนมีปัญญาในการหาทรัพย์แต่หายังไงก็ไม่รวยก็มีเหมือนกันนะเพราะขาดคุณธรรมกับสมบัติเก่าบางคนมีแต่สมบัติเก่าแต่ไม่มีปัญญาก็หมดพวกที่มีสมบัติเก่าจะเกิดในตระกูลที่มั่งมีแต่เกิดก็เกิดในตระกูลที่ร่ำรวยนะแต่ไม่มีปัญญาในการเพิ่มในการหาเพิ่มก็หมดและก็ไม่มีคุณธรรมในการรักษาก็หมดมันล้วนเป็นกรรมพวกนี้กรรมคือการกระทำปัญญามันก็เกิดจากกรรมกรรมของเราที่เราขนขวายสร้างขึ้นมาถูกไหมมันไม่ได้เกี่ยวกับชื่อไม่ได้เกี่ยวกับเบอร์โทรไม่ได้เกี่ยวกับต้นไม้ใบหญ้าอะไรเลยบางคนก็ว่าถ้ามีต้นไม้นี้อยู่ในบ้านไม่ดีต้องไม่ให้มีอย่างเงี้ยต้นไม้น้ำหนามห้ามปลูกในบ้านอย่างเงี้ยมันเป็นความเชื่อแต่ความเป็นจริงล่ะมันเกี่ยวกับต้นไม้จริงหรือความเป็นจริงยกตัวอย่างเช่นเมื่อก่อนเนี่ยตัวครอบครัวครูบาเองมีความเชื่อว่าไม่ควรมีต้นไม้หนามอยู่ในบ้านเช่นต้นโปยเซียนต้นกุหลาบต้นอะไรที่เป็นน้ำหนามเราก็ถามว่าทำไมถึงไม่ได้เขาก็บอกว่ามันมีหนามมันจะคอยทิ่มแทง
นี่เห็นไหมความเชื่อเพราะว่าน้ำเนี่ยเชื่อว่ามันจะทิ่มแทงให้คนในบ้านนี้เนี่ยสุขภาพไม่ดีมั่งอะไรก็ไม่ดีมั่งอะไรบ้านครูบาก็เลยไม่มีต้นไม้หนามเลยต้นโปยเซียนสวยๆนี่หายหมด ไม่เหลือต้นดาวเรืองนี่ไม่มีแม้แต่ไปซื้อพวงมาลัยมาไหว้พระหรือมาไหว้อะไรก็ตามเนี่ยมาบูชาอะไรก็ตามก็จะมีความเชื่อว่าต้องไม่มีดอกดาวเรืองเพราะอะไรท่านก็ให้เหตุผลว่าเพราะว่ามันไม่เปล่งประกายมันเรือง คือดอกดาวเรืองเนี่ยมันขั้นเขาเข้าใจว่าเป็นดอกที่อยู่ในนรกว่าอย่างนั้นเป็นความเชื่อนะนี่เป็นความเชื่อแล้วแต่เราจะไปเอาข้อมูลนี้มาจากกลุ่มไหนไงนะพอเราได้ข้อมูลมาจากกลุ่มความเชื่อแบบนี้ขาดปัญญาในการพิจารณาถึงความจริงถึงเหตุผลที่สมควรก็เลยเชื่อตามกันมาแล้วก็เลยยึดว่ามันต้องเป็นอย่างนั้นแหละนะก็เลยเชื่ออย่างนั้นทีนี้เวลาให้แม่บ้านไปซื้อพวงมาลัยไปสั่งพวงมาลัยเนี่ยจะมาไหว้พระทุกวันพระนะก็จะให้บอกว่าไม่เอาดอกดาวเรืองนะถ้าไปซื้อตามแยกสีแยกไฟแดงเนี่ยก็จะพอมาถึงบ้านก็จะตัดดอกดาวเรืองออกนะเป็นความเชื่อมันก็เลยเป็นพวงมาลัยที่ไม่มีเขาเรียกอุบะใช่ไหมไม่มีอุบะเพราะต้องตัดออกมันเป็นดอกดาวเรืองไงนี่เป็นความเชื่อของบ้านครูบาเมื่อก่อนเห็นไหมแล้วบอกดอกดาวเรืองมันก็สวยดีนะแต่ว่าเป็นชื่อไงชื่อก็ตั้งเอาเองไม่ใช่เหรอถ้าไปทางเหนือก็ดอกอะไรดอกคัมมูจูใช่ไหมนะถ้าไปทางเหนือก็ดอกคัมมูจูเนี่ยก็ไม่ใช่ชื่อดาวเรืองแล้วนะแล้วไปภาคอื่นไม่รู้ถ้าภาคใต้เรียกอะไรใครเป็นคนใต้มั่งดอกดาวเรืองเรียกว่าอะไรภาคใต้นี่แหละนี่คือความเชื่อนะแต่เราขาดปัญญาในการพิจารณาว่ามันมีเหตุผลไหมก็ยังมีคนเข้าใจอย่างนี้เยอะเหมือนกันฮวงจุ้ยอย่างเงี้ยศาสตร์ของฮวงจุ้ยนี่มันก็ดีนะแต่ถ้าเราไปหลงงมงายก็จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นความลำบากเหมือนคนรถคันนี้สีขาวไปติดไว้ทั้งที่รถมันสีดำแต่เอาสติ๊กเกอร์ไปติดไว้ว่ารถคันนี้สีขาวนี่เราจะเห็นเยอะตามถนนน่ะรถคันนี้สีชมพูอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าติดอะไรติดเอาเคล็ดเหรอหรือติดแก้เคล็ดอะไรสักอย่างก็ไม่รู้นะด้วยความเชื่อทีนี้มองไปที่บ้านตัวเองเมื่อก่อนเลขทะเบียนบ้านเราก็เลขนี้แต่พอเราไปดูที่ประตูอีกเลขหนึ่งอะไรวะ ไม่รู้ปลดออกหรือยังนะตอนนี้ ยังไม่รู้ว่าปลดออกหรือยังที่บ้านคิดว่าไม่ดีเพราะเลขทะเบียนบ้านหรือยังไงก็ไม่รู้อันนี้ไม่ได้ถามโยมแม่ดูเดี๋ยวเจอหน้าจะถามอยู่จะได้มาเล่าให้ฟังไม่นินทากันหรอกนินทาบ้านตัวเองนี่แหละนะก็จะนินทานะยกเป็นตัวอย่างเนี่ยว่าอะไรคือความไม่รู้เพื่อจะได้รู้ว่าอะไรเป็นอะไรเนี่ยไม่ได้มีเจตนาเนี่ยไม่ได้มีเจตนาว่าประทุษร้ายหรือทำให้เสื่อมเสียแต่ยกเป็นตัวอย่างธรรมะยกจากเหตุการณ์จริงนี่แหละ
มันถึงเป็นธรรมพูดจากเหตุการณ์จริงนี่แหละจากชีวิตตัวเองนี่แหละแล้วครูบาเชื่อว่าหลายคนเป็นเหมือนกันกับครูบาเป็นเหมือนกันเพราะเราอยู่ในกลุ่มของความเชื่อนะเรายังไม่ยอมรับความเป็นจริงประตูบ้านอยู่อย่างนี้โอ้โหปิดย้ายประตูอีกประตูหนึ่งจะเข้าออฟฟิศไปทำงานก็โอ้โหต้องเดินอ้อมลำบากเหลือเกินนะหน้าบ้านทำไว้ให้เข้าไม่เข้าหลังบ้านแล้วจะทำหน้าบ้านไว้ทำไมล่ะวะ ประตูตรงกันก็ไม่ได้เขาว่าเงินเข้านี้มันจะไหลออกไปเลยว่าอย่างนั้นมันอยู่ที่คนใช้ไม่อยู่ที่ประตูมันจะไหลออกเพราะไปเปลี่ยนประตูใหม่นั่นแหละจริงไหม จริงไหมมันจะไหลออกเพราะไปเปลี่ยนประตูใหม่นั่นแหละลำบากต้องไปทำประตูใหม่เสียเงินแล้วน่ะเห็นไหมเนี่ยเงินไหลออกเห็นไหม นี่ความเชื่อนะแต่เขาไม่ได้ว่านะใครอยากเชื่อก็เชื่อไปนะแต่สำหรับชาวพุทธเรามันต้องมีเหตุผลนะไม่ใช่ความงมงายที่เชื่อโดยที่ไม่มีหลักไม่มีเกณฑ์ไม่มีเหตุไม่มีผลนะจงเชื่อในกรรมคือการกระทำเหตุที่เงินมันหมดที่มันไหลออกเพราะเราไม่มีวินัยในการใช้เงินไม่มีคุณธรรมในการรักษานี่แหละเหตุที่เงินมันหมดไม่มีศีลในการรักษาทรัพย์เห็นไหมไม่มีปัญญาในการเพิ่มพูนทรัพย์และรักษาทรัพย์นี่แหละคือเหตุที่เงินมันหมดไม่ได้อยู่ที่บ้านไม่ได้อยู่ที่ประตูบ้านไม่เกี่ยวบ้านนะมันประตูบ้านหรืออะไรมันแค่ความสะดวกสบายและความเหมาะสมในการใช้สอยนะลองคนเข้าเยอะๆทำตัวเล็กนิดเดียวดูสินะคนเข้านิดเดียวคนเข้าอยู่บ้าน2 คนทำบ้านหลังเท่าคฤหาสน์ดูสินั่นแหละเขาเรียกว่าไม่เหมาะสมเห็นไหมความเชื่อกับความเป็นจริงคนละอย่างนะถูกป่ะเรามีความเชื่อยังไงเราจะทำอย่างนั้นบอกท่านหนึ่งบอกว่าเธอจงระวังความเชื่อของเธอเพราะความเชื่อของเธอจะกลายเป็นการกระทำของเธอเชื่อยังไงก็ทำอย่างนั้นเห็นไหมแต่เราไม่ได้อยู่บนฐานนะแห่งเขาเรียกว่าแห่งศีลแห่งธรรมเราไม่ได้ตั้งอยู่บนฐานนี้เรียกว่ากรรมเป็นผู้ระมัดระวังกรรมแก้ที่กรรมพัฒนาที่กรรมนะพัฒนาที่กรรมมีสติรู้ว่าอะไรเป็นประโยชน์อะไรเป็นโทษอะไรที่เป็นประโยชน์ทำให้มากอะไรที่เป็นโทษหยุดเนี่ยแหละเรียกว่าผู้มีปัญญาทีนี้เราจะไม่ได้ไปวุ่นวายกับชื่อกับบ้านกับสารพัดเมื่อก่อนเขาว่าต้องหน้าบ้านต้องมีบ่อน้ำนะไอ้เราก็ไปทำตากแดดทำให้บ่อน้ำนะก็ด้วยความหวังดีนะด้วยเด็กความเป็นศิลปะก็อยากมันต้องมีน้ำตกเหรอวะนะมีบ่อน้ำต้องมีน้ำตกก็ทำเป็นรูปหินรูปน้ำตกขึ้นมาไม่ได้ภูเขาจะอยู่หน้าบ้านไม่ได้ว่าอย่างนั้นเอาแล้วทุบอีกนะต้องฉาบเป็นผนังไม่ให้มันเป็นภูเขาไปรูปภูเขามันก็แค่หินเนี่ยนี่คือความเชื่อเห็นไหมมันเป็นความเชื่อที่เราเข้าใจว่าทำแล้วมันจะดีนะแม่อีมีไหม แม่อีไม่มีบ้านครูบามีที่พูดมานี้นินทาบ้านตัวเองเลยนะนี่แหละให้มันรู้ว่าอะไรคือสมมุติ
สมมุติมีไว้ใช้เพื่อความสะดวกในการสื่อสารนะไม่ได้เกี่ยวกันครูบาไปงานพิธีลงเขาเรียกว่างานเปิดเจดีย์ขององค์หลวงตามหาบัวในวันนั้นมีพ่อแม่ครูบาอาจารย์องค์หลวงปู่ท่านเป็นประธานหลวงปู่อินทวายท่านเป็นประธานก็จะมีพิธีอะไรไม่รู้เราไปเราก็งงเหมือนกันพระก็ไปนั่งรวมตัวกันจะสวดชยันโตอะไรเงี้ยพระก็พร้อมเอาเลิกพระพุทธเจ้านะท่านว่าเอาเลิกพระกรรมฐานนะท่านว่าอย่างงี้เอาเลิกพระพุทธเจ้าถ้าพร้อมแล้วเอาเลยท่านว่าเสาเข็มก็ลงเลยตึงพระก็สวดชยันโตขึ้นมาไม่ต้องรอ9:09นะเห็นไหมเลิกคือความพร้อมเพรียงเลิกนี่คือกำหนดฟังให้ดีนะคำว่าเลิกเนี่ยคือกำหนดระยะเวลาเพื่อความพร้อมเพรียงยกตัวอย่างเช่นว่าเอาพรุ่งนี้เลิกดี9:00 ให้มันรวมกันที่นี่สวดมนต์ไหว้พระนะเลิกดีให้รู้ว่า9:00เราจะมีการรวมตัวกันนั่นแหละคือการนัดหมายเลิกไม่ได้เกี่ยวว่า9:00ต้องจะดีแต่มันคือการนัดหมายที่พร้อมเพรียงนั่นแหละคือหน้าที่ของเลิกแต่ถ้าเราไปยึดว่าต้องเป็น9:09 คนมานั่งรอตั้งแต่8:00แล้วพร้อมหมดแล้วมาครบหมดแล้วแม่ชีก็มาหมดวัดแล้วพระก็มาหมดวัดแล้วมาพร้อมกันตั้งแต่8:30แต่ว่าเลิกคือ9:09เชื่อไหมว่าต้องมานั่ง นั่งรออยู่นั้นจริงมาพร้อมเพียงแล้วก็เอาเลยจะทำอะไรก็ทำให้มันจบไปให้มันเสร็จไปอย่างครูบาเนี่ยทำโรงงานหล่อพระทำงานหล่อพระอยู่กับพิธีกรรมพวกนี้เยอะเห็นอะไรมากมายแต่ละวัดก็ไม่เหมือนกันแต่ละพื้นที่ก็ไม่เหมือนกันมีความเชื่อที่หลากหลายนะไปตรงนี้ก็เป็นพราหมณ์มั่งตรงนี้ก็ไม่ก็อะไรก็ได้ง่ายๆก็มีนะอย่างไปวัดหนึ่งก็พิธีสารพัดอย่างทั้งบายสีทั้งเครื่องบวงสรวงทั้งบูชาพญานาคทั้งเทพเทวดาทั้งนั่งปลุกสารพัดทั้งเป่าสังทั้งลั่นกองสารพัดอย่างนะเยอะแยะมากมายก็ดีก็งดงามไปอีกแบบหนึ่งแต่ไปบางที่ก็ไม่มีอะไรเลยมีแต่ญาติโยมที่มานั่งรอนะรอช่างก็จะกั้นเขตไว้ไม่ให้มาใกล้เพราะว่าอันตรายเวลาเททองนี่มันอันตรายทั้งควันทองนี่ก็อันตรายเนี่ยเคยสูดดมเข้าไปก็เป็นอันตรายแล้วน้ำทองกับอุณหภูมิก็1,000 กว่าองศาก็อันตรายถ้ามันหลุดมือหกใส่นี่ก็อาจจะถึงกับชีวิตได้กันไหมเขาก็นั่งสงบเสงี่ยมพระก็นั่งอยู่โซนพระเขาก็พิธีกรก็ถามกันว่าช่างพร้อมไหมช่างบอกว่าพร้อมแล้วเนี่ยท่านก็นิมนต์พระสวดชยันโตสวดอะไรขึ้นมาก็เทบุบบับไม่มีเลิกเลยเอาเลิกช่างว่าเห็นไหมอันนี้ก็ง่ายดีก็มีก็ดีเหมือนกันเราจะเห็นอะไรมากมายทีนี้เรามาพิสูจน์กันว่าถ้าเลิกงามยามดีมันมีอยู่จริงเมื่อได้เวลาที่เขาตั้งเวลาไว้ทำยังไงมันก็ต้องดียกตัวอย่างเช่นเทพระเทหล่อพระพุทธรูปเนี่ยกำหนดว่าเที่ยงตรงเลิกคือเที่ยงตรงโอเคช่างก็คำนวณไว้แล้วว่ามีพิธีเททองตอนเที่ยงตรงอย่างครูบาเนี่ยเขาจะกำหนดทางวัดจะกำหนดมาว่าจะเททองเวลานี้นะเท
ทีนี้เราก็จะนับถอยหลังมาว่าเราต้องเผาแม่แบบกี่วันหลอมน้ำทองกี่ชั่วโมงเนี่ยช่างก็จะคำนวณมาด้วยประสบการณ์ของช่างให้มันตรงเวลาเป๊ะให้มันใกล้เคียงกับเวลาที่เขาตั้งไว้พอถึงเวลาเลิกเขาก็เทได้ไม่ผิดเพี้ยนแต่ถ้ามันเกิดสุดวิสัยล่ะยกตัวอย่างเช่นวันนั้นฟ้าไม่โปร่งฝนตกการเทพระถ้าฝนตกเนี่ยทำไม่ได้นะน้ำทองจะไม่สามารถโดนฝนได้และอุณหภูมิทองก็จะลดเร็วพอทองลดเร็วเนี่ยคือมันเทไม่ได้อุณหภูมิมันลดลงเร็วเนี่ยคือทองมันจะหนืดเทไม่วิ่งพระจะเสียถ้าฝนตกก็ต้องหยุดต้องเลี้ยงน้ำทองไว้ให้มันร้อนได้อุณหภูมิอยู่ตลอดแล้วก็แม่พิมพ์นี่ก็ต้องปกไว้ไม่ให้โดนฝนต้องอุ่นแม่พิมพ์ไว้ด้วยต้องหยุดมันถึงจะเทได้ต้องรอฝนหยุดอากาศโปร่งขึ้นมาถึงจะเทได้ไม่งั้นทำไม่ได้แต่ถ้าฝืนทำน่ะถ้าเลิกมันดีจริงเทลงไปมันต้องดีถูกไหมมันมีเหตุการณ์หนึ่งนะจากประสบการณ์ตัวครูบาเองที่เขาบอกว่าเลิกนี้มันดีเลิกเนี่ยมันดีแล้วต้องเทเลิกนี้เท่านั้นอย่างอื่นไม่ได้เราบอกเทไม่ได้ครับเทไม่ได้ถ้าเทนี่เสียหมดเลยเขาบอกว่าถ้าไม่เทจะเสียเพราะมันจะเลยเลิกไปเลยเวลาไปถ้าไม่เทเวลานี้จะเสียหายหมดเลยเราบอกถ้าเทเวลานี้จะเสียหายเพราะอะไรเพราะว่าฝนมันตกมันเทไม่ได้แล้วเราก็เราจะพิสูจน์ความเชื่อนี้นะก็เลยสั่งทีมช่างเอาเลยเทเลยทอง12 เบ้าทอง12 เบ้าอ่ะคือเราคำนวณไว้แล้วพระองค์นี้ต้องใช้ทองประมาณ12 เบ้าเผื่อเหลือเผื่อขาดไว้แล้วถ้าเทหมดทั้ง12 เบ้านั้นคือบริบูรณ์คือสมบูรณ์แน่พระองค์หนึ่งเนี่ยอย่างเช่นเนี่ยข้างหลังเนี่ยนะอาจจะใช้ทองประมาณ14 เบ้านะคำนวณไว้แล้วถ้าเต็มที่ก็จะเหลือแค่1 เบ้าไม่เกินนี้ด้วยประสบการณ์ที่ช่างเขาคำนวณไว้เป๊ะมากไม่มีผิดพลาดแน่นอนแต่ถ้าเทไปแล้วจากที่เราคำนวณไว้เทลงไปได้แค่ครึ่งเดียวเรารู้เลยว่าพระองค์นั้นเสียแล้วเพราะอะไรเพราะน้ำทองมันไม่เข้าไปมันตันน้ำทองก็เลยเหลืออีกเพียบเลยลงไม่ได้ตันเนี่ยก็มีเหตุการณ์นี้เหมือนกันนะจากประสบการณ์ตัวครูบาเทได้2 เบ้าทอง12 เบ้าเทลงได้แค่2 เบ้านั่นมันหมายความว่าอะไรตันเขาเรียกรูตันคือทองมันหนืดอุณหภูมิมันเย็นฝนตกอากาศชื้นน้ำทองก็เซ็ตตัวเร็วคือแข็งตัวเร็วแม่พิมพ์ก็จากอุณหภูมิที่เราวัดว่ามันต้องอยู่ประมาณนี้อุณหภูมิที่มันจะใช้ได้ทีนี้มันเย็นลงมานะทองก็ไม่จัดนะเพราะฝนตกเรียบร้อยเสียเห็นไหมเลิกมันดีจริงหรือเปล่านี่แหละมันถึงไม่ได้อยู่กับเลิกที่บอกนะความหมายที่ครูบาสื่อเนี่ยนะมันไม่ได้อยู่ที่เลิกมันอยู่ที่เหตุเพราะเหตุมันเป็นอย่างเงี้ยครูบารู้เลยว่าผลมันจะเป็นยังไงเนี่ยนะอยากรู้ผลให้ดูที่เหตุนะเทลงแค่2 เบ้านะเรียบร้อยมันจะไปเหลืออะไรผลก็พังไงพังไม่ได้เกี่ยวกับเลิกไง นี่แหละพระพุทธเจ้าท่านสอนอย่างนี้ทุกอย่างเกิดจากเหตุ
นะท่านสอนอย่างนี้ไม่มีหรอกนะที่มันจะดีเพราะเลิกงามยามดีเลิกเป็นแค่เครื่องนัดหมายนั่นแหละพร้อมเมื่อไหร่ดีเมื่อนั้นทำดีเมื่อไหร่ดีเมื่อนั้นเนี่ยคำสอนของพระพุทธองค์แล้วมันมีเหตุผลที่ดีที่สุดด้วยมีอะไรมีเหตุผลที่ดีกว่านี้ไหมในโลกใบนี้นี่คือความเป็นจริงนี่แหละครูบาถึงบอกว่าเอาแยกให้มันออกความเชื่อก็ส่วนหนึ่งนะความเชื่อก็ส่วนหนึ่งความจริงก็ส่วนหนึ่งจะได้ไม่ต้องเสียเวลานะกับความเชื่อที่ไร้สาระไม่มีเหตุไม่มีผลนะเป็นแค่ความเชื่อหากความเชื่อนั้นมุ่งไปสู่กรรมดีก็ดีรักษาไว้นะความเชื่อใดที่มุ่งไปสู่กรรมดีสมควรที่จะรักษาไว้แต่ความเชื่อบางอย่างนะไม่มีเหตุไม่มีผลเลยเราจะเป็นต้องรักษาด้วยล่ะยกตัวอย่างเช่นคนโบราณบอกห้ามกวาดบ้านตอนกลางคืนอย่างเงี้ยเห็นไหมห้ามกินไตไก่อย่างเงี้ย มีใครมีแม่คนไหนไปหลอกลูกบ้างนะแหมไตไก่อร่อยก็อร่อยไม่ให้ลูกกินนะเพราะอะไรรู้ไหมมันสิหยาบมันสิมึนว่าซั่นแม่เพิ่นกับเสียได้บ่เนี่ยบ่ให้ลูกกินห้ามกินตีนไก่อย่างเงี้ยลายมือมันจะไม่สวยว่าอย่างนั้นมันเกี่ยวอย่างกับตีนไก่ว่าสวยไม่สวยมันอยู่ที่ฝีมือมันฝึกไงถ้ามันฝึกคัดลายมือสวยๆมันก็สวยถูกไหมนี่คือความเชื่อเห็นไหมความเชื่อแต่ว่ามันก็จะมีเหตุผลอยู่แหละอยู่ภายใต้ความเชื่อนั้นที่คนโบราณสร้างขึ้นมาแต่เราไม่เข้าใจไงทำไมถึงห้ามเด็กกินไตไก่กลัวมันติดคอเพราะมันเหนียวถูกไหมมันหยาบเดี๋ยวเด็กฟันมันก็ไม่แข็งแรงกรามก็ไม่มีแรงที่จะเคี้ยวเงี้ยกลัวมันติดคอเขาก็เลยคนโบราณก็เลยสร้างขึ้นมาความเชื่อนี้นะอย่าเย็บผ้าที่สวมใส่อยู่อย่างเงี้ยมีไหมเวลาเราใส่ผ้าอยู่ห้ามเย็บเพราะอะไรมันไม่ใช่เพราะเข็มทิ่มมันมีความเชื่ออยู่จริงๆก็เพื่อไว้ไม่ให้เข็มทิ่มเนื้อนั่นแหละแต่เขามีความเชื่อไงห้ามกินข้าวห้ามร้องเพลงนะเนี่ยเดี๋ยวจะได้แฟนแก่อย่างเงี้ยทุกวันนี้มันกินมันร้องแต่ได้แฟนแก่เขาก็เชื่อไปอย่างนั้นแต่ความเป็นจริงน่ะก็กินข้าวอยู่จะไปร้องเพลงทำไมเดี๋ยวมันก็สำลักข้าวดินี่คือความเชื่อที่เขาสร้างขึ้นมาเพื่อปกป้องพวกเราแต่เราไม่เข้าใจหรอกเราก็เชื่อตามที่เขาบอกกลัวได้แฟนแก่ก็ไม่กล้าร้องเห็นไหมนั่นคือความเชื่อแต่ความเป็นจริงมันไม่ใช่อย่างพิธีงานศพอย่างเงี้ยข้ามสะพานก็ต้องโปรยนั่นโปรยนี่เห็นไหมครูบาเขาทำเนี่ยโปรยทำไมโปรยทำไมอะไรนะเดี๋ยววิญญาณข้ามสะพานไม่ได้มันติดอะไรอ่ะนี่คือความเชื่อเห็นไหมมันเป็นความเชื่อที่พวกเราสร้างขึ้นมาเชื่อเองก็หลงเองเรากำลังยัดเยียดความเห็นความเชื่อเราให้กับวิญญาณ
นะโอ้ทีนี้ไปหย่อนไปเขาเรียกอะไรไปหย่อนดอกไม้จันทร์ไปล้างหน้าศพเอาน้ำมะพร้าวไปล้างหน้าศพเสร็จปุ๊บก็ต้องลงมาก็ต้องล้างมือด้วยน้ำด่างทับทิมใบเอาใบเลยนะใบทับทิมล้างมือล้างหน้าทำไมทำไมฮะกลัวผีจับได้เหรอหรือยังไงเอาถามจริงทำไมวิญญาณจะได้ไม่ตามกลับนั่นญาติเราไม่ใช่เหรอนั่นผัวเราเมียเราพ่อแม่เราไม่ใช่เหรอกลัววิญญาณตามกลับหนักกว่านั้นอีกเชื่อไหมว่าเรื่องอะไรครูบาได้จำจนถึงทุกวันนี้ต้องคือเอาศพออกนอกบ้านเสร็จใช่ไหมไปเผาเสร็จแล้วน้ำในตุ่มทุกตุ่มต้องเอาออกให้หมดตักทิ้งให้หมดมีบ้านไหนเป็นบ้างมีใครทำบ้างมีไหมมีใช่ไหมโอ้โหเขาคว่ำน้ำทิ้งหมดน้ำเต็มตุ่มน่ะแล้วครูบาเนี่ยเป็นคนไปหาบน้ำมามันไม่มีน้ำประปานะอยู่บ้านครูบาเมื่อก่อนสระน้ำก็อยู่ประมาณนี้ประมาณโรงครัวนั่นแหละนั่นเป็นสระน้ำใช่ไหมนี่บ้านประมาณเกือบ100 เมตรเกือบ100 เมตรจากสระน้ำมาถึงตุ่มน้ำไอเราเด็กแค่ม.3 ม.2 ม.3ตัวเล็กหาบน้ำตุ่มหนึ่งต้องใช้ถึง14 หาบไอตุ่มมังกรเนี่ย14 หาบนะถึงจะเต็มตุ่มโอ้โหแล้วตุ่มในบ้านมีอยู่5 ตุ่มนะต้องได้ทีเราเอาครึ่งตุ่มเอาพอได้ใช้ก่อนลงห้องครัวก็เอาครึ่งตุ่มก่อนนะไม่ไหวแล้วห้องน้ำก็ครึ่งตุ่มก่อนนะไม่ไหวเกลียดมากเลยเกลียดงานศพแบบนี้เราตักไว้เต็มตุ่มตลอดไงทีนี้เราก็ต้องมาหาบใส่ใหม่เพราะความเชื่อเห็นไหมนี่แหละเราบอกเอาออกทำไมครูบาคอถามหน่อยว่าเขาออกทำไมทุกวันนี้ก็ยังไม่ได้คำตอบอยู่นะนี่แหละจะหาคำตอบวันนี้แหละเขาออกทำไมมีความเชื่อว่าอะไรกลัวผีกลับบ้านเหรอกลัววิญญาณกลับมาบ้านได้อย่างนี้เหรอ โอ้นี่แหละความเชื่อบางอย่างเห็นไหมไม่เกิดประโยชน์ไม่จะเป็นต้องทำเนี่ยหนักเข้าจุดธูปทีนี้โอ้ยงานศพยายครูบานะแล้วบ้านป้านะเป็นบ้านแล้วก็เป็นห้องแอร์ไงธูปดอกเท่านี้ธูปลองดูสิเนี่ยธูปดอกเท่านี้โอ้ทำดอกใหญ่มากเลยแล้วคิดดูว่าควันมันจะขนาดไหนนอนในบ้านก็ไม่ได้ต้องมากางเต็นท์นอนอยู่หน้าบ้านเพราะอะไรไอ้คนอยู่ในบ้านมันจะตายด้วยกันเพราะควันธูปทำไมต้องจุดธูปดอกใหญ่ขนาดนั้นกลัวว่าธูปดับก็เลยใช้ดอกใหญ่หน่อยมันจะได้ไม่ดับไงแล้วดับแล้วทำไมเดี๋ยวจะส่งวิญญาณไม่ถึงอย่างนี้เหรอเห็นไหมมันยุ่งยากไปแต่ครูบาก็ไม่ได้คัดค้านนะก็ทำตามเข้าไปแต่ให้รู้ว่าทำไปทำไมความหมายเนี่ยนะครูบาไม่ได้บอกว่าห้ามทำนะทำได้แต่ต้องรู้ว่าทำไปทำไมเพื่ออะไรมีประโยชน์อะไรมีสาระอะไรมีอุบายอะไรทำไมถึงทำอย่างนั้นเราจะได้เข้าใจในสิ่งที่เราทำไม่ใช่ทำเพราะเขาบอกต่อๆกันมาจำต่อๆกันมาแต่จงทำเพราะเห็นประโยชน์จงทำเพราะเห็นประโยชน์ไม่ได้ห้ามไม่ให้ทำนะแต่จงเห็นประโยชน์ในสิ่งที่ตัวเองกำลังทำนั้นเนี่ย
สมัยนี้ดีหน่อยใช้ทูบไฟฟ้าเนาะไม่มีควันมันก็จะเป็นแบบใส่เสียบไฟเนาะแล้วก็ใส่ถ่านใส่อะไรเนาะมันก็จะเป็นไฟปิ๊บปิ๊บปิ๊บเป็นเทียนเป็นไฟเป็นโอ้สารพัดทูบก็จะเป็นจุดแดงๆขึ้นแม่ไฮเทคพัฒนาเห็นไหมมันก็มี มันเป็นความเชื่อนั่นแหละความเชื่อให้พวกเราพิจารณาดู ทีนี้พระกรรมฐานท่านปฏิบัติอย่างไรกับผู้ตายท่านปฏิบัติอย่างไรกับผู้ตายหนึ่งในยุคสมัยนี้ก็หนึ่งทำตามกฎหมายอันดับแรกคือทำตามกฎหมายคือแจ้งผู้ที่เป็นเจ้าหน้าที่ให้มาตรวจสอบแจ้งญาติพี่น้องเผื่อเขามาอย่างเช่นพระมรณภาพเนี่ยสมมติว่าหลวงพ่อเขียวมรณภาพนะอันนี้สมมุตินะสมมุติ อันดับแรกก็ต้องแจ้งคนมาตรวจสอบคือแจ้งทางผู้ที่มีส่วนร่วมในการตรวจสอบคือเรื่องของกฎหมายสองแจ้งญาติของหลวงพ่อเขียวนะเผื่อญาติมาถ้ามีญาตินะ ถ้ามีญาติครบอยู่เผื่อเขามาอยากมาแสดงความกตัญญูครั้งสุดท้ายเผื่อเขามาถ้าไม่มาก็นู่นเอาไปศาลาสามหลังเอาหลวงพ่อเขียวยัดเข้ากระโหลงแล้วก็ไปไว้กะลาศาลาสามหลังนะประกาศบอกบุคคลในวัดนะทั้งพระทั้งแม่ชีว่าอีกวันสองวันจะเผาหลวงพ่อเขียวแล้วนะในคืนแรกนะก็อาศัยศพหลวงพ่อเขียวนั่นแหละให้พวกเราไปดูว่าสักวันหนึ่งเราจะเหมือนหลวงพ่อเขียวตอนนี้เราทำอะไรอยู่นั่นคือจุดประสงค์ที่ให้ไปหาที่ไปดูศพไปดูว่ามันแน่จริงไหมชีวิตนี้มันมั่นคงจริงไหมให้เห็นอนิจจังให้ตระหนักตื่นรู้ว่าชีวิตเรานี้สั้นเราจะเป็นเช่นนั้นนะและสิ่งไหนที่เป็นประโยชน์โดยเนื้อแท้แก่จิตใจเรานี่คือสิ่งสำคัญที่เราไปงานศพเห็นไหมที่เราไปรวมตัวอยู่ศาลาสามหลังนะไปถือโอกาสนั้นปงเขาเรียกว่าปงอนิจจังปงสังเวชให้เห็นว่าเราจะเป็นเช่นนั้นนะพอสมควรแล้วก็เผาถ้าไม่เผานี่เหม็นไม่ได้ต้องเผาหลวงพ่อเขียว อันนี้ยกตัวอย่างให้เฉยหรอกนั่นแหละพวกเราจะเป็นอย่างนั้นทุกคนเป็นอย่างนั้นไม่ได้มีพิธีรีตองอะไรมากมายเลยเพราะหลวงพ่อเขียวนั้นได้สร้างกรรมไว้บริบูรณ์แล้วจะดีกว่ากรรมท่านจะชั่วกว่ากรรมท่านได้สร้างเหตุปัจจัยของท่านไว้บริบูรณ์แล้วหากผลแห่งกรรมนั้นมีท่านย่อมได้รับผล 100%หากสมมติว่าหลวงพ่อเขียวเป็นพระที่ชั่วท่านก็จะได้รับผลชั่ว 100%หากหลวงพ่อเขียวเป็นพระที่ดีท่านก็จะได้รับผลที่ดี 100%เพราะทุกสรรพสิ่งเป็นไปตามกรรมเนี่ยพวกเราไปนี่เพียงแค่แสดงความเขาเรียกว่าแสดงความเป็นมิตรครั้งสุดท้ายแสดงความรู้สึกในใจเราเท่านั้นเองและไปหาประโยชน์จากการแสดงธรรมครั้งสุดท้ายของหลวงพ่อเขียวนี่ต่างหากวิธีทำศพของพระกรรมฐานไม่ได้มีพิธีไม่ได้สวดอะไรเลยไม่ต้องไปชักผ้านั้นชักผ้านี้ไม่ต้องให้มันยุ่งยากให้มันมากมายหมู่คณะเผากับคอยเผาดูเอาไม่ก็เผากันไปต
เติมไปจนมันไหม้แล้วก็จบนะลูกหลานเขาอยากได้กระดูกก็เก็บไปให้ไม่อยากได้ก็ไปฝังดินนะขุดหลุมฝังไว้นะกราบคืนไปสู่ธาตุเดิมนะดินน้ำไฟลมไม่ได้มีอะไรมากมายไปกว่านั้นไม่ยุ่งยากเลยเห็นไหมนี่คือพิธีศพของพระกรรมฐานนะไม่เหมือนพิธีศพของพวกเรานะชาวบ้านเนี่ยยุ่งยากนะโอ้ยศพเราคนเดียวแต่เราทำลายชีวิตอีกมากมายศพเราคนเดียวนะโอ้ทำอาหารเลี้ยงคนทั้งวันนะการพากชีวิตสัตว์ก็เพิ่มขึ้นเห็นไหมเพราะอะไรเพราะมันกินเกินเหตุเกินปัจจัยเกินความจำเป็นทั้งกินทั้งห่อสารพัดทั้งการพนันก็อยู่นั่นทั้งสุราเมลัยก็อยู่นั่นแทนที่งานศพจะเป็นงานที่ได้ประโยชน์นะกับเป็นงานเพิ่มกิเลสในใจนะการพนันก็อยู่นั่นโอ้ยวงไฮโลนี่ตั้งกันเต็มเลยไม่ผิดกฎหมายด้วยครูบาก็คนหนึ่งไปแทงเลยนะเมื่อก่อนสมัยก่อนเนี่ยเขาทำอะไรวะศพยายไงโอ้เขาเล่นไฮโลก็เลยไปลงกับเขาด้วยลงไปลงมาสนุกทีนี้โอ้โหลงทั้งคืนเหมือนกันเมื่อก่อน เขาถืออะไรเขาเข้าใจว่ามาเฝ้าศพช่วยมาเป็นเพื่อนอะไรอย่างนี้นะวงเล่าก็มีโอ้สารพัดอย่างก็เลยไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยจัดงานศพเสร็จปุ๊บเป็นหนี้สิ่งสำคัญศพยังไม่เสร็จดีเลยพี่น้องผิดกันเรื่องชาวพนกิจนี่มันไปอย่างนั้นจริงๆนะจริงไหมล่ะครูบาพูดจริงไหมส่วนใหญ่เป็นอย่างนั้นมีส่วนน้อยที่จะไม่เป็นส่วนที่ไม่เป็นคือบ้านที่มีศีลมีธรรมเท่านั้นบ้านไหนครอบครัวไหนที่มีศีลมีธรรมไม่เป็นอย่างนี้แน่นอนบ้านไหนที่ขาดศีลขาดธรรมเป็น1,000,000%ไม่ว่าจะจนหรือรวยเป็นเหมือนกันหมดถ้าเป็นพี่น้องก็แย่งมรดกกันถ้าเป็นคนรวยนะถ้าเป็นคนจนก็แย่งทรัพย์สมบัติที่มีกันนั่นแหละนะตั้งแต่เงินชาวพนกิจศพนู่นจริงไหมนี่แหละเพราะมันขาดศีลขาดธรรมเห็นไหมมันวุ่นวายไปหมดเลยนะนี่ก็ขอเตือนได้ยินได้ฟังวันนี้ก็พิจารณาดูเพื่อเป็นประโยชน์ต่อจิตใจเราบ้างจะได้เตือนจิตเตือนใจตนเองว่าตอนนี้เรากำลังทำอะไรอยู่นะชีวิตนี้มันเหมือนเทียนที่มันเริ่มใกล้จะหมดเล่มแล้วบางทีมันยังไม่หมดเล่มนะเทียนนะลมพัดปุ้มเดี๋ยวก็ดับได้ไม่จำเป็นต้องหมดหรอกนะผู้ฉลาดย่อมเห็นตัวอย่างจากบุคคลอื่นเราจะเห็นตัวอย่างว่าแม้แต่เด็กนะเกิดมาก็ไม่แน่โตมาเป็นวัยกลางคนก็ไม่แน่แก่ชราก็ไม่แน่อย่าคิดว่าเราจะต้องแก่ชราถึงจะสิ้นไม่ใช่นะผู้ฉลาดย่อมเห็นประโยชน์ตรงนี้น้อมเข้ามาดูตัวเองว่าเราก็ไม่แน่เหมือนกันนะ อย่ามัวหลงว่าตัวเองนี้จะได้อยู่อีกนานนะจงทำความรู้สึกว่าประหนึ่งความตายอยู่ใกล้เพียงแค่ลมเข้าและไม่ออกเพียงแค่ลมออกและไม่เข้าจงเป็นผู้มีสติพึงระมัดระวังกรรมสำรวมกรรมไว้นะมีปัญญารู้ว่าอะไรเป็นคุณอะไรเป็นโทษนะนี่แหละคือผู้ที่พอที่จะรู้จักธรรมะของพระพุทธเจ้าขึ้นมาบ้างวันนี้ก็หวังว่าจะได้ประโยชน์นะสมควรกับเวลาเอาพอ